วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำบัตเตอร์เค้กค่ะสูตรบัตเตอร์เค้กเนื้อนุ่มไม่ใส่สารเสริมทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะส่วนผสมมีดังนี้ค่ะเมื่อเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะเริ่มจากการเปิดเตาวอร์มไฟค่ะจากจะอบที่อุณหภูมิ170องศาก็จะเปิดเตาวอร์มไฟไว้ที่175องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปก็จะไปเตรียมส่วนของแป้งค่ะใส่ผงฟูและเกลือลงไปในแป้งเค้กค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วก็นำไปร่อนค่ะจากร่อนแป้ง1ครั้งนะคะร่อนแป้งเสร็จแล้วก็ให้พักแป้งไว้ก่อนค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะไปตีเนยค่ะจะใช้เป็นเนยสดรสจืดเพื่อนๆอาจจะใช้เนยเค็มก็ได้ค่ะเราก็ตัดเกลือออกเนยที่ใช้เป็นเนยที่มีความเย็นมีความอ่อนตัวเล็กน้อยค่ะจะเปิดสปีดความเร็วสูงแล้วก็ตีเนยให้อ่อนตัวใช้เวลาประมาณ1นาทีค่ะจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะต่อไปจะตีเนยกับน้ำตาลทรายค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปในโถเปิดสปีดความเร็วสูงตีเนยและน้ำตาลให้เข้ากันจากตี2นาทีนะคะเราก็หยุดเครื่องเพื่อปาดโถค่ะจากนั้นตีด้วยสปีดความเร็วสูงอีก3นาทีหรือจนกระทั่งเนยขึ้นฟูเล็กน้อยและมีสีอ่อนลงค่ะได้ส่วนผสมประมาณนี้แล้วก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะอย่าลืมปาดให้ถึงก้นโถด้วยนะคะต่อไปเราจะใส่ไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน5ฟองตอกไข่ลงไปทีละ1ฟองแล้วก็ทยอยใส่ลงไปในโถค่ะเมื่อใส่ไข่จนครบ5ฟองแล้วก็ให้เราตีต่อประมาณ1นาทีค่ะขั้นตอนนี้จะใช้ความเร็วปานกลางนะคะหลังจากนั้นก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะเมื่อปาดโถเสร็จแล้วก็ให้เราตีต่อด้วยความเร็วปานกลางอีกประมาณ1นาทีค่ะเมื่อเสร็จแล้วก็หยุดเครื่องและปาดโถค่ะต่อไปเราจะใส่แป้งและนมค่ะใส่แป้งและนมสลับกันนะคะโดยแบ่งใส่แป้ง3ครั้งนม2ครั้งค่ะใส่แป้งลงไปก่อนนะคะแล้วก็เปิดความเร็วต่ำเพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายค่ะจากนั้นใส่นมลงไปครึ่งหนึ่งค่ะแล้วก็ใส่แป้งส่วนที่2ลงไปจากนั้นก็ใส่นมที่เหลือลงไปทั้งหมดค่ะเสร็จแล้วก็ใส่แป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดตามลงไปเปิดสปีดความเร็วต่ำตีต่อ1นาทีค่ะเสร็จแล้วก็หยุดเครื่องค่ะแล้วก็ปาดส่วนผสมปาดให้ถึงก้นโถนะคะใส่กลิ่นวานิลาหรือกลิ่นนมเนยแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเป็นเวลา2นาทีค่ะหรือจนกระทั่งส่วนผสมมีเนื้อเนียนเมื่อครบ2นาทีแล้วก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะขั้นตอนสุดท้ายเราจะตีต่ออีก1นาทีด้วยความเร็วต่ำเพื่อตัดอากาศค่ะส่วนผสมที่ตีได้ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวเกินไปจากนั้นก็ให้เราตักส่วนผสมค่ะส่วนหนึ่งมาผสมกับผงโกโก้คนให้เข้ากันแล้วก็นำไปใส่ถุงบีบตัดปลายถุงแล้วพักไว้ก่อนค่ะต่อไปมาเตรียมพิมพ์เค้กค่ะจะใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมขนาด7x7 นิ้วสูง 2.5 นิ้วค่ะทาเนยให้ทั่วทั้งด้านล่างและด้านข้างค่ะปูกระดาษไขลงไปโดยให้มีส่วนที่สูงกว่าขอบเพื่อสะดวกในการยกค่ะ
จากนั้นก็เทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเลยค่ะใช้ไม้พายคนๆแล้วก็เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วค่ะจากนั้นกระแทกพิมพ์ 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะแล้วก็ใช้ที่ปาดเค้กปาดหน้าให้เรียบค่ะจากนั้นค่ะนำส่วนผสมที่เราผสมกับผงโกโก้ไว้มาบีบทำลายตามภาพเลยค่ะใช้ไม้สะอาดกรีดทำลายตามภาพค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบด้วยเลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170องศาจะใช้ไฟล่างค่ะใช้เวลาประมาณ 55-60 นาทีโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะเมื่อเค้กสุกก็นำออกจากเตายกลงออกจากพิมพ์และพักไว้ให้เย็นค่ะเมื่อเย็นแล้วก็นำไปตัดแบ่งรับประทานได้เลยค่ะเค้กเนยสดหรือบัตเตอร์เค้กจะให้อร่อยนะคะแนะนำให้นำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย1คืนค่ะโดยห่อพลาสติกแรปนะคะแล้วก็นำไปแช่เย็นจะทำให้เค้กนุ่มแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ